น้ำตาลนะครับใส่ลงไปในซอสเย็นตาโฟได้เลยคนให้เข้ากันนะครับแล้วนำซอสเย็นตาโฟที่ผสมน้ำตาลเมื่อกี้นะครับเทลงในข้าวแล้วค่อยผสมนะครับผสมให้เข้ากันนะครับสีก็จะประมาณนี้นะครับผมออกสีชมพูวันนี้เราจะทำข้าวผัดโรงเรียนกันครับเติมข้าวนะครับที่เราผสมผัดให้เข้ากันนะครับเรียบร้อยประมาณนี้รสก็จะออกประมาณหวานๆเปรี้ยวๆครับเหมือนเปรี้ยวหวานนะครับแต่มันจะมีกลิ่นหอมของซอสเย็นตาโฟนะครับประมาณนี้อันนี้ในส่วนของตัวข้าวเราเสร็จแล้วผัดกับกระเทียมและน้ำมันนะครับต่อไปเรามาทำไข่ฝอยกันนะครับน้ำตาลเล็กน้อยนะครับซอสหอยนางรมครับแล้วก็ต่อไปก็น้ำปลาครับเล็กน้อยแล้วก็ซอสปรุงรสครับฟ้าเขียวก็ได้ครับหรือว่าถ้าเป็นแม็กกี้ก็ดีครับผมใส่ไปเล็กน้อยนะครับก็ตีไข่แดงและไข่ขาวให้เข้ากันครับนี้เราใช้กุ้งแห้งผสมกับกุ้งเสียบนะครับแล้วแต่เลยครับว่ามีกุ้งอะไรแต่ขอให้แบบบางๆนะเพราะว่าถ้าหนาเวลาทอดแล้วเดี๋ยวมันแข็ง
แล้วสุดท้ายพระเอกของเรานะครับก็คือหมูบะเต็งนะครับผมหรือถ้าบางบ้านจะใช้หมูหวานก็ได้นะครับส่วนสูตรหมูบะเต็งนี่ก็เข้าไปดูได้ที่ช่องมีมันนะครับจะมีสูตรอยู่ชื่อว่าหมูบะเต็งสูตรอาม่านะครับเรียบร้อยแล้วครับข้าวผัดโรงเรียนเมนูในความทรงจำสมัยเรียนนะครับถ้าท่านใดรู้ชื่อว่าเมนูนี้ชื่ออะไรที่ไม่ได้ชื่อข้าวผัดโรงเรียนก็ฝากคอมเมนต์ได้นะครับทานคู่กับพริกน้ำปลาได้นะครับไปทานกันเลย